สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆเนาะครับบรรยากาศทงไฮทงหน้าลมพัดวีจังหน่อยครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้พามาลุ้นรอบยามรอบคือเก่าครับมื้อนี้ไปเบิ่งกันเลยครับว่าเฮาสิมีผลงานบ่เนาะไปครับปากคอครับผมหลังนี้ใส่งามๆเนาะมาแล้วครับปากคอใส่สวยเข้ามาแล้วครับปลาน้อยครับปล่อยเนาะปลาน้อยหลังนี้เป็นปลาก้ากับปลาสลิดครับสลิด2 ตัวครับหลังนี้สลิด2 ตัวกับปลาโดน้อยตัวนึงครับผมปลาโดตัวใหญ่เบิดแล้วบ่นี่ลูกครับเบิ่งรอบน้อยเฮาครับรอบน้อยเฮาน่าสิมีผลงานอีกแล้วล่ะผมว่าครับห้อยมันต่ำเนาะห้อยมันต่ำมันบวมขึ้นครับครับปลาคอใส่งามอยู่แล้วครับโอ้ยมันก็รอบใหญ่อีกตัวนี่รอบน้อยนี่ครับเดี๋ยวเขาออกกันเข้าไปรุ่นหลังต่อไปน้ำกันเนาะปลากายน้อยครับตัวน้อยพดเนาะกระตองกายน้อยที่มีจุดจังสี่ครับ
อันนี้ปลาโดกับปลานิ่มครับปลานิ่มใส่สวยปลาโดกับของน้ำเติบนี่ครับผมทั้งนี้นอนสองครับปลาโดตายเนาะทั้งนี้สลิดครับสี่หาตัวเนาะปลานิ่มสองตัวอีกแล้วครับผมว่านี่ก็เขาสองตัวครับหลังนี้มื้อนี้ก็สองอีกเนาะมันครับผมมันปลานิ่มครับมื้อนี้โอ้สองมือเลี้ยงกันเลยมันหลังนี้โอ้หลังนี้สองแต้มครับปลาสลิดใหญ่กับปลาอีกัมครับผมปลาอีกัมหรือปลาเพี้ยเนาะปลากาเนาะครับเนาะปลาอีกัมปล่อยครับตัวน้อยเนาะมันยังไงได้ตัวนี้หลายครับตอนนี้ปลานิ่มตัวนึงครับ
ลิดครับมันครับครับผมตอนนี้เขาก็ยามรอบแล้วเนาะกะมาเบิ่งผลงานป่าร่วมของเขาครับมื้อนี้นี่ก็ที่ว่าบ่หมานปานใดเนาะแต่ว่ากับพ่อมีแต้มครับผลงานป่าร่วมของเขาก็มีปลาสลิดปลานิ่นครับปลานิ่นกับพ่องามนี่แหละเนาะซัมฟาร์มือครับปลานิ่นก็ได้มีปลาโดน้อยตัวนึงครับตายเนาะนี่ครับแต่ปลาคอเขาเนาะสวยๆครับผมปลาคอก็ได้ปลาคอกับที่ว่าประมาณบันไดครับมื้อนี้ปลาสลิดก็ได้จังหีบนี่แหละครับ ปลาสลิดปลานิ่นกับพ่อได้กินครับผมว่าแต่ออกมาหาเนาะหาอยู่หากินยามรอบครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมคลิปหน้าเฮาสิมีผลงานบ่กับมาเล่าเรื่องกันนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ